บริการเสริมของเอเวอเรสต์ครับเติมความรักและความใส่ใจให้ทุกหลังนะครับอันนี้เป็นการสปาเต็นท์อายุ4ปีนะครับก่อนมานี่สภาพยับเยินเลยครับผมอันนี้ก็เป็นการก่อนส่งมอบยังไงก็สมาชิกก่อนเข้ารับบริการก็ทักแอดมาก่อนนะครับนัดกันก่อนนะครับผมขอบคุณครับ